คุณผู้ชมคะบริเวณนี้คือถนนรัชดาภิเษกเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์วัฒนธรรมเลี้ยวซ้ายถนนพระราม 9 ไล่ต่อเนื่องยาวไปจนถึงถนนรามคำแหงช่วงต้นจะเป็นทำเลทองแห่งใหม่ค่ะที่จะเกิดโครงการอาคารสำนักงานรวมไปถึงโครงการที่พักอาศัยอย่างโครงการคอนโดมิเนียมผุดขึ้นหลากหลายโครงการเพราะว่าช่วงนี้กำลังเริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายสายที่กำลังจะเกิดขึ้นถือเป็นความพยายามอย่างหนึ่งของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจและเปิดทางให้เอกชนลงทุนตามรวมทั้งเป็นการขยายความเจริญและพื้นที่ธุรกิจออกไปให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นโดยการลงทุนรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีและช่วงตลิ่งชันศูนย์วัฒนธรรมรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงถือเป็นโครงการที่มีการอนุมัติและจะเริ่มมีการก่อสร้างในเร็วๆนี้ทำให้หลายฝ่ายต่างประเมินว่าจะเกิดพื้นที่ทำเลทองทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นใหม่โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มคาดว่าจะเกิดทำเลทองตั้งแต่บริเวณศูนย์วัฒนธรรมเลี้ยวซ้ายถนนพระราม 9 ยาวตลอดจนถึงถนนรามคำแหงช่วงต้นเนื่องจากมีพื้นที่ขนาดใหญ่ยังเหลือให้ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ได้จับจองเพื่อพัฒนาโครงการใหม่ๆขึ้นได้และถือเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับแหล่งธุรกิจเดิมอยู่แล้วด้วยขณะที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงน่าจะทำให้พื้นที่ดินตลอดแนวถนนลาดพร้าวมีความน่าสนใจมากขึ้นแต่อาจติดเป็นปัญหากับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในการหาพื้นที่เพราะไม่มีที่ดินเปล่าขนาดใหญ่เหลืออยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่เป็นอาคารพาณิชย์ตลอดแนวถนนทำให้จะมีต้นทุนในการซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นส่วนรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีคาดว่าพื้นที่ที่น่าสนใจคือตลอดแนวถนนรามอินทราปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูสีส้มสีเหลืองเนี่ยรัฐบาลกำลังดำเนินการก่อสร้างเนี่ยมองว่าจุดไหนจะเป็นทำเลทองของรถไฟฟ้าแต่ละสายครับครับถ้าไล่ทีละสายขอเริ่มที่สายสีส้มก่อนแล้วกันสีส้มเนี่ยคือตอนนี้เราเห็นละจริงๆมันก็เห็นมาสักปีกว่าๆ2 ปีก็คือตั้งแต่รอบๆสถานีศูนย์วัฒนธรรมลงมาตามถนนพระราม 9นะครับไปถึงแยกคลองตันรามคำแหงช่วงต้นเราเห็นคอนโดมิเนียมเปิดขายกันเกือบ10 โครงการในช่วงที่ผ่านมาแล้วขายดีด้วยนะครับช่วงนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยมันก็เลยเป็นทำเลที่น่าสนใจในอนาคตเนื่องจากว่ามันยังอยู่ใกล้ๆกับเมืองชั้นในนะครับไม่ไกลจากรัชดานะครับแล้วก็เดินทางไม่ได้รถติดอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเลยจากตรงช่วงทางด่วนตรงพระราม 9ไปนะครับตรงช่วงนั้นจะไม่มีคอนโดมิเนียมจะเงียบๆหน่อยนะครับมันยังต้องรอต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งให้ตรงนี้มันเริ่มแน่นก่อนแล้วก็การก่อสร้างมาเห็นชัดละคนก็อาจจะเริ่มไปหาซื้อที่ดินอะไรพวกนั้นพัฒนาขึ้นตรงรามคำแหงเราก็เห็นเดอะมอลล์รามคำแหงที่ยอมทุบของตัวเองทิ้งเพื่อสร้างใหม่ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเราก็จะเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกันเพราะว่ารามคำแหงมันถ้าไม่มีที่ดินว่างเปล่าเหลือมันเป็นตึกแถวเป็นอะไรหมดแล้วนะครับถ้าในอนาคตรถไฟฟ้ามันมาราคาที่มันสูงขึ้นเราก็อาจจะเห็นการทุบทิ้งของตึกแถวโบราณตึกหรือบ้านเก่าๆทำให้รามคำแหงไปเปลี่ยนเป็นคอมเพล็กซ์หรือเปลี่ยนเป็นคอนโดมิเนียมมากขึ้นนะครับสายสีเหลืองอาจจะเห็นได้ชัดหน่อยบนถนนลาดพร้าวตั้งแต่ตรงที่เป็นรอยต่อกับเส้นทางรถไฟใต้ดินตรงนั้นนะครับเอางั้นอาจจะเห็นชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเพราะว่ารถไฟสีเหลืองมันยังไม่สร้างและตัวอย่างสีเหลืองมันเป็นโมโนเรลคือคนไทยอาจจะไม่คุ้นกับคำนี้ยังไม่เห็นรูปแบบที่มันชัดเจนก็เลยยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าให้มองทำเลที่น่าสนใจก็ต้องเป็นถนนลาดพร้าวอย่างที่บอกคือปัญหาก็คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าถนนลาดพร้าวทั้งสองฝั่งเป็นตึกแถวไม่มีที่ว่างเหลือมากนักละมันก็เลยทำให้การไปซื้อตึกแถวมาสร้างอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่เราก็เห็นแล้วว่าที่ดินที่เป็นร้านอาหารเก่าปั๊มน้ำมันหรือว่าเป็นเต็นท์รถบางแปลงเนี่ยมีการซื้อไปแล้วแค่รอเวลาที่เหมาะสมในการพัฒนาเท่านั้นนะครับเลยก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นทำเลที่น่าสนใจถ้าศรีนครินทร์ตามรางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็น่าจะเป็นใกล้ๆกับศูนย์การค้าใหญ่ๆ2 อันตรงศรีนครินทร์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตแล้วก็มาตรงปลายทางที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าเส้นทางรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสำโรงอันนั้นก็น่าจะเป็นที่จุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอีกเส้นหนึ่งสายสีชมพูนี่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่มันนะครับอาจจะมีแค่ตรงที่รอยต่อกับสายสีม่วงลงถนนติวานนท์
นะครับรอบๆวงเวียนหลัก4นะครับแล้วก็ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวทางตอนเหนือนะครับตรงนั้นก็น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับรวมไปถึงเส้นรามคำแหงอินทราทั้งเส้นเลย การเกิดขึ้นของรถไฟฟ้าสายใหม่ๆส่งผลให้ราคาที่ดินที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าณขณะนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะ มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่ประเมินเกี่ยวกับพื้นที่ แล้วก็ราคาที่ดินของบริเวณนั้น ปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 8-10% ซึ่งก็สูงกว่าราคาปกติที่เป็นราคาประเมินของพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เติบโตเฉลี่ยปีละ 4% ถ้าเกิดว่ามีรถไฟฟ้าเนี่ยราคาที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณสัก 4% ปีหนึ่งเนี่ยครับแต่ตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยขึ้นประมาณสัก 8-10% ดังนั้นเนี่ยตรงไหนที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยราคาก็จะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ข่าวลือหรือว่าเป็นแค่ดำรินะก็ยังไม่มีผลนะแต่ถ้าเกิดว่าเห็นกำลังตอกเสาเข็มกำลังเริ่มทำเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมีผลอย่างเช่นสายสีม่วงเนี่ยตอนที่เริ่มทำตุบๆเนี่ยราคาก็ขึ้นมา 8-9% ต่อปีหรือว่าสายสีแดงที่สายสีเขียวที่วิ่งไปถึงลำลูกกาอย่างเงี้ยนะครับกำลังทำอยู่เนี่ยราคาขึ้นประมาณสัก 8-9% ต่อปีเหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ2 ปีแล้วยังขึ้นประมาณสัก 2-3% ต่อปีอยู่เลยครับโดยเฉพาะสายสีส้มเนี่ยน่าจะดีนะเพราะวิ่งจากนอกเมืองเข้ามาจากมีนบุรีวิ่งเข้ามาเนี่ยครับเจ้าที่ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรพอๆกับสายสีเขียวที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะครับสายสีเหลืองนี่ก็ถือว่าสายที่ดีเพราะว่าลาดพร้าวนี่รถติดหนักมากแล้วก็วิ่งมาถึงศรีนครินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่อาจจะมีข้อด้อยตรงที่มันไม่ได้วิ่งเข้าเมืองโดยตรงนะดังนั้นราคาเพิ่มขึ้นอาจจะสัก 6-7% ต่อปีน่าจะเป็นไปได้นะรถสายสีชมพูเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เนื่องจากมันวิ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เข้าเมืองนะดังนั้นการใช้สอยอาจจะน้อยดังนั้นการเพิ่มขึ้นเนี่ยจะไม่มากเท่าไหร่อาจจะประมาณสัก 4-5% ต่อปีเป็นต้นนะครับอย่างเช่นแถวลาดพร้าวเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยตรงนั้นทำเลทองแน่นอนเพราะอยู่ใกล้ๆลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์แถวนั้นเนี่ยครับราคาเพิ่มขึ้นมาถึงบางกะปินะราคาก็จะเพิ่มขึ้นเพราะเป็นบริเวณที่จุดตัดสำคัญเนี่ยครับแล้วก็มาตามถนนศรีนครินทร์เนี่ยแถบนั้นโดยทั่วไปในราคาได้ขยับมากขึ้นตามลำดับแต่บริเวณที่เป็นจุดตัดทั้งหลายเนี่ยน่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะบางแถวบางนาตราดนะหรือแถวที่มาเชื่อมกับตรงสายสีเขียวที่สำโรงอย่างนี้เนี่ยแถบนั้นก็จะมีโอกาสเติบโตสูงครับจะเฉลี่ยไม่ได้ทีเดียวเพราะมันแล้วแต่สถานีเนี่ยครับอย่างสมมติถ้าเกิดว่าเป็นแถวลำลูกกาอย่างนี้นะครับขอโทษทีลำสาลีอย่างนี้เนี่ยครับตารางวาเนี่ยมีตั้งแต่ 2-3 แสนขึ้นไปเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการก่อสร้างเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นเช่นประมาณสัก 5-7% ต่อปีนะครับแถวศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยราคาก็ถ้าไล่ตั้งแต่ตรงแถวเรือคลองขอดอะไรนั้นเนี่ยนะครับก็ประมาณ 500,000 ไล่ลงมาข้างล่างก็ 700,000 นะฮะถ้ามาจนถึงแถวอโศกอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะ 800,000 เนี่ยนะครับมันก็เพิ่มขึ้นตามลำดับถ้าเกิดมีการเชื่อมต่อกันได้แปลว่าไปถึงแถวบางกะปิอะไรต่างๆได้เนี่ยมันก็ทำให้บินนำคนเข้ามาในเมืองได้มากขึ้นยิ่งนำคนเข้ามาได้เนี่ยก็ทำให้ปัจจัยราคาที่เพิ่มมากขึ้น